ศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่ต้นกับพุทธศาสนาสุวรรณภูมิก่อนถือว่าท่านผู้ชมได้ประโยชน์หรือกำไรสองต่อประการแรกเราได้ประโยชน์จากประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่ต้นกับเรียกว่าเป็นการย้อนกลับไปดูสารตั้งต้นหรือต้นกำเนิดของคนไทยนับตั้งแต่วินาทีแรกที่กำเนิดเป็นตัวตนเกิดเป็นต้นคนไทยคนแรกซึ่งเกินกว่าจินตนาการของคนยุคพศนี้หรือแม้แต่โลกของวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายในรายละเอียดของสิ่งเหล่านี้ได้ผลประโยชน์หรือกำไรอย่างที่สองได้แก่เรื่องราวของการเริ่มต้นพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้สามารถทำให้มองเห็นเรื่องราวต่างๆตั้งแต่สมัยพุทธันดรที่1เป็นต้นมามีการจดบันทึกด้วยถ้อยคำของคนโบราณบอกเล่าถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่สำคัญในแต่ละยุคแต่ละสมัยถึงความเกี่ยวข้องระหว่างคนไทยกับพระพุทธศาสนาซึ่งนับเนื่องกันมายาวนานหลายพุทธันดรแล้วนอกจากนี้ผมขอเพิ่มประโยชน์อย่างที่3เติมเข้าไปอีก1อย่างนั่นก็คือเราจะได้เรียนรู้ถึงความรู้พิเศษของหลวงปู่อ่ำซึ่งอยู่นอกเหนือจากจารึกในกระเบื้องจานซึ่งยากที่จะมีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้จากที่อื่นใดเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นถึงลักษณะของความแตกต่างระหว่างผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิกับผู้ที่ปรารถนาสาวกภูมิโดยเฉพาะในเรื่องขององค์ความรู้เช่นเมื่อพูดถึงเรื่องราวความรักระหว่างชายและหญิงท่านผู้ที่ปรารถนาความเป็นสาวกภูมิหรือความเป็นพระอรหันต์ท่านก็จะเร่งตัดกิเลสในส่วนนี้โดยไม่เอาจิตเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดความสะอาดของจิตและความบรรลุธรรมแต่สำหรับท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิแล้วด้วยความปรารถนาที่จะเป็นบรมครูท่านก็จะศึกษาลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นโดยท่านจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่สารตั้งต้นอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนุษย์ชายหญิงจึงมีความปรารถนาต่อกันและกันหญิงมีความเป็นมาอย่างไรชายเป็นมาอย่างไรทำไมเด็กชายและเด็กหญิงเมื่อเริ่มเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวจึงเกิดมีความต้องการมีความปรารถนาต่อกันรู้จักรักใคร่ทั้งที่ไม่มีใครสอนแต่หยุดความคิดไว้ตรงนี้ก่อนในประเด็นที่ว่าไม่มีใครสอนหรือว่าจริงๆแล้วมีการสอนกันเกิดขึ้นแต่เราไม่รู้ทีนี้เราลองมาฟังเรื่องราวต่อไปนี้จากหนังสือของหลวงปู่อ่ำกันสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของหลวงปู่อ่ำนั้นสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกสามารถที่จะย้อนกลับไปรับชมได้ในคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้เพื่อที่จะได้เข้าใจความหมายของคำว่าผู้ปรารถนาพุทธภูมิจากความเดิมในตอนที่แล้วที่ได้กล่าวถึงเรื่องราวที่อมนุษย์สามารถเข้าสิงคนได้นั้นหลวงปู่อ่ำท่านได้ขยายความรู้ไว้อย่างลึกซึ้งดังต่อไปนี้คำว่าสวงเป็นชื่อชายเรียกว่าขุนสวงหากเป็นชื่อหญิงเรียกว่าสางหรือคุณนางสางคำว่าสางนี้มีปรากฏอยู่ในวิชาสางไสยหรือไสยศาสตร์ทั้งขุนสวงและขุนนางสางในตอนเริ่มแรกนั้นยังเป็นรูปทิพย์หรืออภัสรกายอยู่จะว่าเป็นพวกอภัสรเทพก็ไม่เหมือนเพราะอภัสรเทพหรืออภัสรพรหมไม่ปรากฏเพศหญิงแต่สวงสางนั้นมีเพศหญิงที่อยู่ของท่านคือรูปแสงกระจ่างลึกหรือเลยแสงธรรมดานี้มากจึงคล้ายไกลที่เป็นส่วนแสงรูปนั้นปรากฏภายในแสงคล้ายหมอกทึบกระจ่างจึงคล้ายผ้าห่มคลุมตลอดล่างเพศหญิงปรากฏส่วนนอกนูนคล้ายเงาเมื่อเขาให้เรียนว่ายังไม่ชัดเจนจึงดับแสงหมอกคือย้ายส่วนหน้าออกก็กระจ่างชัดเพศชายหรือเพศหญิงที่เป็นวิชาสางไสยก็เล่าที่ได้ต้นคนหรือต้นผีด้วยส่วนแสงหรือพลังอินทรีย์ที่ผีฟ้าแสงสอนให้ตั้งแต่ครั้งไปเป็นคนนั้นได้แบ่งส่วนไว้ให้32ถ้าส่วนขุนสวง20นางสาง12จะเป็นชายถ้านางสาง20ขุนสวง12จะเป็นหญิงได้แบ่งสืบไว้และมองเห็นอยู่จึงรู้ว่าเลือดของตนหรือส่วนตัวปรากฏอยู่เล่าว่าในคราวนั้นขุนสวงไม่รู้ตนเพราะลืมหมดตื่นจากหลับก็เห็นดินฟ้านี้มีอยู่ที่มาอยู่เป็นพื้นดินสูงใหญ่มีน้ำล้อมรอบมีต้นไม้นกปลาอยู่แล้วแต่พื้นดินนั้นนิ่มอร่อยอยากกินก็หยิบกินตรงไหนก็ได้ต่อมาเห็นผีฟ้าแสงพุ่งลงมาจึงเข้าไปดูเจอกินดินนอนหลับจึงเข้าไปจับนางรู้สึกตื่นจะกระโดดเหาะหนีก็ไม่ขึ้นจึงจับไว้
ตอนนั้นยังไม่มีคำพูดได้แต่มองหน้ากันได้แต่มองดูส่วนต่างๆของกันและกันว่าไม่เหมือนกันขุนสวงอุ้มนางมาอยู่ในถ้ำคราวแรกเปล่งเสียงก่อนว่าอะซึ่งเป็นต้นเสียงที่ขุนเสียงเรียกสางว่าอีและสางเรียกขุนสวงว่าอ้ายเพราะขุนสวงนั้นสูงกว่าจึงเรียกว่าสวงส่วนสางบางคราวอาบน้ำถูตัวแรงๆผิวจะเรืองแสงจึงเรียกว่าสางต่อจากนั้นมาก็เรียกชื่อส่วนต่างๆกันขึ้นนานมาเท่าไหร่ไม่รู้มีผีฟ้าแสงมาสอนให้สร้างคนต่อไปจึงมีลูกชายสี่หญิงสี่ได้สอนให้รู้วิธีสืบต่อกันแล้วกระทั่งต่างมีลูกต่อมาอีกนานขุนสวงก็ออกมาจากร่างคนนั้นเห็นนางสางร้องไห้เฝ้าผีอยู่จึงไปดึงออกมาอยู่ด้วยกันหลังจากที่ออกจากร่างมาแล้วเพราะความเป็นห่วงเชื้อนั้นจึงอยู่ใกล้ๆคอยคุ้มครองได้สอนความรู้ต่างๆได้กระทำให้เชื้อนั้นสว่างมองเห็นหรือฝันเห็นได้อย่างบังคับเชื้อที่มีกำลังโดยทำให้หนุ่มสาวให้รู้สึกรักกันอยากสืบต่อกันเป็นต้นตั้งชื่อวิชานี้ว่าสางไสมีอยู่มากชนิดและนี่แหละที่เป็นต้นเคารพผีเช่นผีฟ้าผีครูหรือผีขอมขพุงผีใหม่ๆเรียกว่าวิญญาณศาสตร์ซึ่งแยกออกไปมากมีดวงใจตนและผู้อื่นด้วยส่วนนั้นเป็นกำลังแสงกระจ่างเหมือนฟ้าสางจึงเรียกว่าสางและในกระจ่างหรือฉลาดหรือรู้เห็นได้จึงชื่อใสรวมกันว่าสางใสซึ่งปรากฏชื่อขุนนางสางอยู่ในกริยานามว่าสางใสถึงตรงนี้หลวงปู่อ่ำได้ปลดเปลื้องความสงสัยว่าเพราะมีบางสิ่งบางอย่างเป็นห่วงเชื้อนั้นจึงอยู่ใกล้ๆคุ้มครองได้สอนให้ความรู้ได้กระทำให้เชื้อนั้นสว่างมองเห็นหรือฝันเห็นได้อย่างบังคับเชื้อที่มีกำลังหนุ่มสาวให้เกิดความรู้สึกรักกันอยากสืบต่อกันดังนั้นการที่หนุ่มมองเห็นสาวสาวมองเห็นหนุ่มแม้กระทั่งในกลางวันหรือตอนนอนหลับหรือแม้อยู่ห่างไกลกันต่างฝ่ายต่างสามารถมองเห็นกันได้ถึงตอนนี้เราได้รู้จักคำศัพท์ของคำว่าเห็นได้อย่างบังคับประการแรกบังคับด้วยการเข้าทรงหลวงปู่อ่ำอธิบายว่านั่นคือเขาบังคับส่วนพลังทิพย์ให้เข้าสู่สายวิญญาณบังคับส่วนเจ้าของร่างให้หลับหรือเผลอแล้วเอาของทิพย์วิญญาณเป็นกระแสคล้ายลำไฟฉายเข้าสู่แล้วให้พูดให้ทำตามที่เขาต้องการเป็นการทรงซึ่งในปัจจุบันนี้ผู้คนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือสามารถถ่ายภาพได้บันทึกภาพวิดีโอได้เราจึงพบเห็นภาพข่าวจำนวนมากสำหรับผู้ที่เพิ่งจะเสียชีวิตแต่ยังมีความคับแค้นใจมีความข้องใจถึงสาเหตุที่ทำให้ตนเองต้องเสียชีวิตจิตที่มีความคับข้องใจอย่างรุนแรงขนาดนี้สามารถทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการเข้าทรงหรือการเข้าสิงร่างและด้วยความเป็นทิพย์ของพวกเขาทำให้เขามีความฉลาดรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในการเลือกบุคคลที่มีจิตอ่อนสามารถเข้าไปบังคับส่วนเจ้าของร่างให้เกิดอาการหลับหรืออาการเผลอหลังจากที่เขาบังคับได้เขาก็สั่งให้พูดให้ทำตามที่เขาต้องการความรู้ที่ละเอียดและลึกซึ้งขนาดนี้ฝรั่งเข้าไม่ถึงวิทยาศาสตร์ยังจับต้องไม่ได้แต่คนไทยโบราณท่านรู้มาตั้งแต่การก่อนแล้วแม้แต่นักวิชาการไทยในปัจจุบันซึ่งไม่รู้และไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ก็ไปตั้งเป็นทฤษฎีว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงกำหนดขึ้นอ้างว่าการเข้าทรงที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นเรื่องของผู้หญิงล้วนๆแสดงว่าผู้หญิงมีอำนาจเหนือผู้ชายการไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้อย่างท่องแท้ทำให้เกิดการเข้าใจผิดจากบันทึกวิดีโอที่พบในหลายๆที่เราจะเห็นได้ว่าการถูกสิงร่างนั้นไม่ได้เกิดเฉพาะแต่กับผู้หญิงผู้ชายก็สามารถถูกสิงร่างได้หลวงปู่อ่ำให้ความรู้ต่อไปอีกว่าในบางกรณีเขาไม่ได้เข้าไปมีส่วนบังคับส่วนของเจ้าของร่างแต่ใช้วิธีที่เรียกว่าพลายกระซิบคือเขาบังคับวิญญาณหูหรือแก้วหูให้ได้ยินหรือบังคับจิตใจให้สำนึกรู้แล้วพูดได้หรือรู้เรื่องได้อันนี้ไม่ค่อยเป็นที่เชื่อกันเพราะว่าคิดว่าแว่วไปเองกระจ่างใสหรือสางใสคือตัวกำลังญาณหรือใจอันเป็นนามที่มีชื่อว่าวิญญาณอันแยกออกเป็น6และ7ได้แก่1
จักขุวิญญาณ 2. โสตวิญญาณ 3. คานวิญญาณ 4. ชิวหาวิญญาณ 5. กายวิญญาณ 6. มโนวิญญาณ 7. มโนธาตุกำลังงานที่มีอยู่ในตัวเลือดที่เรียกว่าชีวิตตินทรีย์ซึ่งศาสนาเรียกว่าเตโชธาตุอินทรีย์เลือดที่มีกำลังอุ่นหรือไม่อยู่แล้วไปหล่อเลี้ยงสื่อวิญญาณคือตัวรู้ที่ประจำที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อกระทำสติดีๆจะเห็นทั้งหมดนั้นรวมกันเป็นรูปแสงกระจ่างใสตัวมหาพูดรูปอย่างไรก็คล้ายอย่างนั้นแต่ผู้มีกรรมดีจะผ่องใสสวยงามกว่าในวิชาสางไสพวกเหล่านั้นจะเพิ่มกำลังให้กระจ่างขึ้นส่วนในทางพระพุทธศาสนากระทำได้เองผิดกันอย่างนี้วิชาสางไสคนสามัญทั่วไปมีได้ง่ายๆเช่นตัวฝันซึ่งเห็นได้ในเวลาหลับแต่สางไสนี้รู้เห็นในเวลากำลังตื่นแล้วไปพบใครไปถึงที่ไหนๆก็ได้ประหลาดที่รูปสางไสนั้นอยู่ห่างๆพูดทำอะไรอย่างไรที่อยู่อย่างนี้รู้เห็นหมดตัวสางไสนี้เรียกว่าวิญญาณรูปอธิสมานรูปรูปที่มองไม่เห็นตามพระพุทธภาษิตว่าอธิสมานามนุเฉหิยาตาเหล่านั้นอันเหล่ามนุษย์รู้ว่าอธิสมานตามพระพุทธศาสนาที่เป็นตัวสมาธิทราบว่าหยุดนิ่งโดยชอบที่เป็นอภิญญามีว่าอันตรธานหายจากและได้ปรากฏมีแล้วด้วยเหตุอย่างนี้วิชาสางไสจึงไม่ใช่อุตริมนุสธรรมคุณพิเศษหรือเป็นทิพยศาสตร์คือของเล่นทิพเทพเทวะแปลว่าเล่นแต่ตัวสางไสหรือวิญญาณรูปนี้คลั้นออกไปจากมหาพูดรูปปรากฏเป็นอภัสรกายคำว่าอภัสระแปลว่าร่างเป็นแดนซ่านแห่งความสว่างทั่วโอปปาติกะคือเกิดลอยขึ้นครบบริบูรณ์ที่ไทยเดิมเราเรียกกันว่าผีหรือดวงและวิชาสางไสนี้คนเผ่าไทยรู้และมีอยู่นานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เรื่องราวของคุณสวงและนางสางนี้ได้สอนให้เรารู้จักและนับถือผีกันมาตลอดทั้งกาลบัดนี้ซึ่งเป็นหลักฐานเรื่องตายเกิดและวิญญาณรูปอธิสมานกายมีอยู่กับเป็นวิชาดั้งเดิมของไทยซึ่งมีชื่อว่าสางไสตัวสางหรือเจตพูดที่ออกไปและเข้ามาเกิดนี้ในมหาตัณหาสังคยสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าคนทันคำว่าสางออกไปเป็นเสียงกวางตุ้งว่าสางเป็นจีนแต้จิ๋วว่าเซียนไปเป็นเสียงอังกฤษว่าเซนไปเป็นฝรั่งเศสว่าซังการเข้าทรงก็มีพวกฝรั่งนิยมกันมากทั่วไปฝ่ายสางไสเท่าที่ดูจากวิธีการกึ่งสางและกึ่งพุทธศาสนาวิธีการถอดวิญญาณรูปเข้าไปในลำแสงนั้นๆกับการปลุกวิญญาณหรือดลวิญญาณรูปขึ้นตลอดถึงการแก้กระทำสิ่งต่างๆเป็นวิชาสางกระทำสมาธิขึ้นเห็นรู้ผลกรรมเป็นกสิณสมาธิเป็นวิชาในทางพระพุทธศาสนาเมื่อกล่าวมาทั้งหมดนี้หลายท่านคงพอที่จะมองภาพออกแล้วว่าระหว่างท่านผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิกับท่านที่ปรารถนาความเป็นสาวกภูมินั้นมีความแตกต่างกันมากพอสมควรดังคำกล่าวที่ว่าขึ้นชื่อว่าบรมครูแล้วต้องรู้จริงรู้แจ้งรู้ลึกรู้ในทุกมิตินั่นเองขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ